จริงออโต้หรือว่าเอาเป็นเอสดีเป็นออโต้เลยไม่ต้องมาจะยุ่งอะไรมาทำงานเนี่ยโอ้เริ่มแล้วเหรอโอ้กอดหนูแงนกันขึ้นมาซื้อหุ่นแดงมาเยอะเลยดูแล้วแบบกินน้ำหอมมากโอ้ยนี่ดูอันนี้วางวู้เอาลูกที่มันงอมมากๆสุกมากๆบางทีพอมันแบบหั่นเป็นชิ้นอะไรเงี้ยมันกินยากนะก็คือเราใส่นมโอ๊ตเราก็ใส่แค่น้ำผึ้งเพิ่มรสหวานเข้าไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นรสแบบมันหวานนิดๆอะไรเงี้ยก็กินง่ายนะ